ลอยแล้วโอ้ยคุณไอ้วันมาดูนี่อุ้ยโอ้ยอุ้ยไอ้ตายแต่ประเภทตัวขนาดนี้เลยเอามือหน้าแล้วเหมือนฉลามเลยอ่ะ2 โลครึ่ง 2 โลครึ่งนะปะโถตัวแค่2 โลครึ่งเองไปกินทุกคันเลยนะกินอีเตทันเลยยอด มาอยู่ครับ ปลาอะไรไม่ขอหัวหน่อยช่อนวะเนี่ยช่อนวะแล้วช่อนทะเล โอ้